สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแจน Your Diary นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง how to ทำข้อสอบ error นั่นเองซึ่งบางคนจะอ่านว่า error นะคะhow to ทำข้อสอบ error นะคะให้ได้เกรดยิง120 อัพนั่นเองค่ะทุกคนเพราะว่าในข้อสอบ 93 มันไม่มี part error นะคะก็เลยใช้เป็นเกรดละกันใครที่อยากรู้คะแนนเกรดแพทแล้วนะคะก็จิ้มเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้และถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป how to ทำข้อสอบ reading แล้วก็ how to ทำข้อสอบ conversation นะคะก็อย่าลืมจิ้มไปดูได้นะทุกคนเย่ก็วันนี้มาพูดถึงข้อสอบ error กันค่ะทุกคนเอาจริงข้อสอบ error เนี่ยเรามองว่าเป็นข้อสอบที่ยากอีกส่วนหนึ่งของภาษาอังกฤษเลยนะเพราะว่าเหมือนกับถ้าเขาจะออกให้มันง่ายอ่ะมันก็ง่ายได้แหละแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ปราณีเราเลยจำได้เลยว่าตอนที่เข้าไปสอบแกดตอนที่ยังไม่ได้ซิลนะตอนที่ยังอยู่ม.6 แล้วก็ไปทำข้อสอบแกดอ่ะเข้าไปหาข้อผิดไม่เจอเลยค่ะทุกคนเป็น error ที่แบบสมองเราเนี่ย error คือหาไม่เจอจริงๆคือยากมากแต่ว่ามันก็ยังมีทริคที่ทำให้การทำข้อสอบ error มันง่ายขึ้นอยู่ดีนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาแชร์ทริคการทำข้อสอบ error ให้ทุกคนฟังนั่นเองมีอยู่3ข้อด้วยกันค่ะมีไม่มากนะคะแต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนเป็นวิธีที่เราใช้จริงๆในการทำข้อสอบเนาะไปดูกันเลยค่ะว่า3ข้อนี้ที่เอามามีอะไรบ้างข้อแรกนะคะก็คือไม่ต้องแปลทุกคำนะคะทุกคนใช่การทำข้อสอบ error เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแปลได้เลยด้วยซ้ำอาจจะต้องแปลได้นิดนึงแต่ไม่ต้องแปลได้แบบขนาดนั้นไม่ต้องแปลมาเป็นแบบโอ้โหเป็นประโยคที่สวยงามอะไรขนาดนั้นเนาะเขาวัดที่สกิล grammar แล้วเนาะเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องแปลข้อสอบข้อนั้นให้ได้ทุกคำด้วยซ้ำอะไรที่ไม่รู้ก็ไม่จำเป็นต้องโอ้โหหาให้รู้ให้ได้เนาะข้อ2ก็คือขีดเส้นค่ะทุกคนเอาจริงการขีดเส้นเนี่ยสำคัญมากๆนะการทำข้อสอบ error เนี่ยถ้าเราอ่านปุ๊บแล้วก็อ่านจบเนี่ยหาไม่เจอแน่นอนเพราะว่ามันซ่อนอยู่นะทุกคนขีดเส้นหาให้เจอว่าตัวไหนเป็นประธานตัวไหนเป็นกริยาตัวไหนเป็นกลางตัวไหนเป็นส่วนขยายขีดเส้นให้เรียบร้อยการขีดเส้นนี่แหละช่วยได้มากๆเลยค่ะทุกคนข้อ3ก็คือให้ตอบอันที่คิดว่าไม่ถูกแน่ๆไม่ใช่อันที่คิดว่าไม่คุ้นทุกคนเคยเป็นไหมอ่านข้อสอบ error อ่านไปเฮ้ยอันนี้มันไม่คุ้นเลยว่ะแบบมันขัดหูเราอยู่นะตอบเลยอะไรเงี้ยอย่าทำอย่างนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ความคุ้นความไม่คุ้นเนี่ยมันก็ช่วยได้บ้างแต่มันก็ไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่านไปแล้วเราเจอข้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ข้อเนี้ยมันไม่ใช่หรอกตามหลักแกมมาที่เรามีในหัวแล้วมันไม่ใช่แน่นอนให้เราตอบข้อนี้ดีกว่าข้อที่เราอ่านไปแล้วเราไม่คุ้นนะคะพยายามอย่าใช้ความคุ้นความไม่คุ้นความแบบคิดว่าใช่กับคิดว่าไม่ใช่กับการทำข้อสอบนะคะทุกคนมันเสี่ยงมากๆเลยทีนี้เราไปลองดูข้อสอบแกะจริงๆดีกว่าว่าทำยังไงกันบ้างเนาะ let's go มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองทำข้อสอบสัก3ข้อแล้วกันเนาะว่าการที่เราจะทำข้อสอบ error ได้อะเราไม่จำเป็นต้องแปลประโยคต้องแปลทุกคำได้จริงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเราว่าบางข้อมันก็จำเป็นต้องแปลนะแต่ว่าข้อสอบ error ที่ดีอะคือแค่แม่นแกมมาก็ทำได้แล้วจริงๆนะคะอย่างมาดูข้อแรกตรงนี้อย่างที่บอกไปเนาะว่าการหาหน้าที่ของคำในข้อสอบอันนี้มันมีประโยชน์มากดูให้ออกว่าไหนเป็นประธานไหนเป็นกริยาอันไหนเป็นคำขยาย verb คำขยายนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอันแรกเนี่ยเราแปลไม่ออกหรอกคำศัพท์โคตรยากเลยทุกคนหาให้เจอก่อนอะไรเป็นประธานค่ะทุกคนสิ่งนี้ถูกไหม hardline tactics ตรงเนี้ยเป็นประธานอันไหนเป็น verb pursuing เป็น verb หรือเปล่าไล่ไปทุกคนไล่ทีละคำเลยอันไหนเป็น verb pursuing having precisely อันเนี้ยคือ verbเนี่ยคือ verb เพราะงั้นอันเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนขยายทั้งหมดเลยทีนี้ทุกคนมองเห็นไหมว่าคำไหนที่มันผิดนี่คำนี้เลย pursuing เพราะว่าอะไรเพราะว่ามี by ค่ะทุกคน pursuing by เนี่ยแปลว่าถูกไล่ล่าโดยใครสักคนหนึ่งถูกต้องไหมคะมันคือการถูกกระทำเป็น passive voice แสดงว่าตัวเนี้ยมันมาเป็น verb ing ไม่ได้แล้วมันต้องเป็น pursue เติม edเห็นไหมเราไม่ได้แปลอะไรเลยนะแต่เราได้จาก grammar ว่าถูกกระทำโดยอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องเป็น verb ช่อง3นี่ค่ะทุกคนเปิดสรุป grammar ของเราให้ดูเลยว่าถ้าเกิดมันมี by เห็นไหมแต่ทุกคนต้องดูด้วยนะว่า by นี่คือการถูกกระทำจริงๆหรือเปล่ามี by เนี่ยไม่ว่าจะเป็น tense อะไรก็ตามแต่ว่าหน้า by จะต้องเป็น verb เติม ed เท่านั้นต้องเป็น verb ช่อง3เท่านั้นเห็นไหมคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น tense อะไรครบทุก tense เลยเนี่ยเห็นไหมหน้า by จะต้องเป็นเติม ed เท่านั้นเลยเราจะไม่มีอย่างอื่นมาอยู่หน้า by ได้นะคะถ้าเกิดเป็นการถูกกระทำเป็น passive voice เนาะเพราะงั้นข้อนี้เราจะตอบ pursuing อันแรกเลยมาดูข้อต่อไปกันบ้างค่ะทุกคนข้อนี้นี่อันไหนเป็นประธานคะประธานให้เจอก่อนประธานคือ weekend children ถูกไหมเป็นประธานได้เป็น verb
ซึ่งก็ถูกต้องเพราะว่า children เป็นประธานพหูพจน์ die ก็เลยเป็น verb ที่ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติม es die from อะไรก็ die from ก็คือถูกต้องแล้วเนาะ other circumstances that are easy preventable เราเจอแล้วทุกคนเจอหรือยังเอ่ยตรงนี้นะคะหลังจาก die เนี่ยอันนี้มันเป็นคำขยายแหละว่าตายเนี่ยตายจากอะไรถูกไหมเพราะงั้นอันนี้คือจบ1ประโยคแล้วในประโยคขยายเราก็มาหาอีกว่ามันมีประธานกับมีกริยาอันอื่นหรือเปล่าอย่างในที่นี้นะคะ disease and other circumstance เนี่ยก็คือเป็น subject ในประโยคขยายถูกไหมตรงนี้เลยกลายเป็น verb แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น verb ช่วยเนาะมันเป็น verb ช่วยเราก็เลยต้องหา adjective มาต่อหลัง เพื่อให้ประโยคมันเติมเต็มซึ่ง adjective ตัวนั้นคือ preventable อันเนี้ยเป็น adjective ที่เติมเต็ม verb ตัวนี้ให้มันครบประโยคดังนั้นเราเห็นได้ชัดเลยว่า easy ตัวเนี้ยมันเป็นคำที่ใช้ในการขยาย adjective ตัวนี้ซึ่งบอกไปแล้วว่าสิ่งที่ใช้ในการขยาย adjective มันจะต้องเป็น adverb เท่านั้นเพราะงั้น easy ตรงนี้ถึงเป็นตัวที่ผิดเพราะว่า easy เฉยๆเป็น adjective เหมือนกันถูกไหมคะถ้าอยากเปลี่ยน easy เป็น adverb ก็ต้องกลายเป็น easily เติม ly ให้มันนั่นเองเพราะงั้นคำตอบก็คือ easy นั่นเองเห็นไหมถ้าเกิดเราเห็นว่า adjective 2 ตัวมันต่อกันมันก็ผิดแล้วทุกคนเราไม่จำเป็นต้องแปลออกในซ้ำเราไม่รู้เลยประโยคทั้งประโยคนี้มันแปลว่าอะไรข้อต่อมานะคะเรามาดูกันว่าอะไรเป็น subject คือหลังจากที่กวาดสายตามองไปเราก็เห็นเลยว่าไอ้เจ้าสิ่งที่อยู่หน้า comma ตัวเนี้ยมันเป็นประโยคขยายเพราะว่า subject แท้ของประโยคเนี้ยคือตรงนี้คือ five country แล้วก็ verb แท้คือตรงนี้คือคำว่า race ทีนี้เรามาดูในช่องส่วนขยายกันบ้างในช่องส่วนขยายมันก็จะมี subject แล้วก็มี verb ของมันเนาะซึ่งเห็นไหมคะทุกคนว่า subject คือ temperature ถูกไหม temperature เนี่ยคือ subject ของประโยคนี้เจอคำว่า which who whom เราขออนุญาตนี่นะคะทุกคนนี่เป็นเรื่องของ relative clause นั่นก็คือเจอพวกแบบพวกนี้มันคือคำขยายมันเป็นประโยคที่จะใช้ในการขยายคำนามที่เราอยากจะพูดถึงสมมุติว่ามาดูตรงนี้ค่ะทุกคนคำนามที่เราจะพูดถึงคือ temperature ถูกไหมพอมันมี which ปุ๊บแสดงว่าประโยคหลังจากตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่ใช้ในการขยาย temperature ต่อเป็นประโยคที่ใช้ในการขยายคำนามขยายถึงตรงไหนเราก็ต้องดูว่าอันไหนเป็น verb แท้ของประโยคนี้กันแน่พอไล่ไปปุ๊บเจอ verb 1 ตัวเลยคือคำว่า melt เพราะงั้นอันเนี้ยเป็น verb แท้เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เหลือก็คือต้องเป็นสิ่งที่ใช้ในการขยายอันนี้เขาเรียกว่า relative clause เนาะตรงนี้ทีนี้เราก็มาดูว่า melt เนี่ยถูกหรือเปล่าก่อน temperature เติม s เพราะฉะนั้น melt ต้องเป็นกริยาพหูพจน์ไม่ต้องเติม s melt ถูกแล้วนะคะในประโยค relative clause ตรงเนี้ยมันก็มี subject มี verb ของมันเหมือนกันซึ่ง r ตรงนี้ก็คือเป็น verb ของประโยคแต่ว่าประโยคมันจะมีแค่ r เป็น verb เฉยๆไม่ได้เพราะว่า r จะต้องต่อด้วย adjective ซึ่ง adjective ในที่นี้คือ dramatic หรือว่า rising ต้องเป็น rising อยู่แล้วส่วน dramatic เนี่ยมันเป็นคำที่ใช้ในการขยาย rising อีกทีหนึ่งเพราะงั้นข้อ3เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับข้อ2เลยกรณีเดียวกันเลยก็คือด้วยความที่ dramatic มันเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อมาขยายคำว่า rising dramatic ก็ต้องเป็น adverb ถูกไหมเพราะว่า rising มันเป็น adjective ไงแบบเนี้ยเราเห็นตรงเนี้ยเราเห็นเลยนะว่ามันมี adjective 2 ตัวต่อกันซึ่งมันผิดหลักนะคะมันไม่ได้เพราะงั้น dramatic ก็คือต้องเปลี่ยนเป็น dramatically เติม ly ลงไปเราก็จะได้แล้วเห็นไหมคะทุกคนว่าทุกข้อที่ผ่านมาเราไม่ได้ต้องแปลไม่ได้จำเป็นต้องหาความหมายของประโยคเลยแม้แต่น้อยแต่เราก็สามารถที่จะหามันเจอได้บางทีไม่ต้องอ่านทั้งประโยคด้วยซ้ำกว่าสายตามองไปแล้วก็เห็นเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดกฎนี่หว่ามันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากที่เขาจะหลอกก็คือเป็น subject verb agreement ก็คือ subject แท้ๆกับ verb แท้ๆของมันไปด้วยกันได้ไหมพหูพจน์เหมือนกันไหมเอกพจน์เหมือนกันไหมหรือว่าพวก adverb adjective เนี่ยก็จะหลอกบ่อยเหมือนกันอีกอันนึงที่จะเจอบ่อยๆก็คือพวกประโยค parallel ค่ะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่ามีคำว่า and อยู่ตรงไหนหน้า and กับหลัง and จะต้องเป็นคำประเภทเดียวกันเช่นเห็นไหมว่า disease กับ circumstance เนี่ยเป็น noun เหมือนกันเพราะงั้นก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าบางทีเขามี and มาแล้วหน้า and เป็น verb ing หลัง and เป็น verb 1ธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็จะผิดเพราะว่ามันต้องมีความแบบไปด้วยกันได้เนาะหน้า and กับหลัง and อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าหลอกบ่อยแล้วก็หาได้ง่ายไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งประโยคก็หาเจอนั่นเองค่ะก่อนจะกั้นขายของก่อน วันนี้คือสรุปแกมมาที่เราทำไว้นะคะเป็นรวมแกมมาทั้งหมดเลยมีทุกบทแบบจริงๆซึ่งสามารถเอามาเปิดใช้ได้เลยนะคะระหว่างที่ฝึกทำข้อสอบอะไรแบบนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะทุกคนมีอย่างเงี้ยประมาณ50หน้าได้เนี่ย52หน้า
จบกันไปแล้วนะคะกับทริคทำข้อสอบเออร์เรอร์เนาะเย้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย